สวัสดีจ้ะมากินส้มตำขนมจีนอยู่ข้างล่างลวกน้อยนึงนะจ๊ะส้มตำผักมีนิดเดียวพรุ่งนี้จะไปตลาดก็เลยไม่ได้ซื้อ ก็ซื้อผักลุงจีนมาถุงนึงจ้ะมีอยู่10 กว่าต้นแล้วก็กระหล่ำลวกโยซื้อมาเมื่อวาน2 หัวที่ทำกุ้งแช่น้ำปลานะจ๊ะเหลือนี่ก็เลยลวกกับกุ้งลวกต่อจ้ะขนมจีนแห้งน้ำหอมตัดบินทุกวันอาทิตย์เด้อจ้ะขายดีแท้ๆอันที่นิวลงใหม่นั่นเข้าใหม่จ้ะกล่องเข้าใหม่กุ้งลวกแต่พอไอ้นี่จ้ะพอผ่านน้ำเด้งๆ
เห็นเนาะอีดลูกนะครับนก
ลาร้านัวมากเห็นไหมไม่สนใจจะนอนไปแล้วจะอิ่มอ่ะจ้ะเหลืออยู่ไปแล้วจ้ะแซ่บๆลงกันแล้วพรุ่งนี้จะไปตลาดเองจะไม่จะไปกับแฟนจ้ะปกติให้แกไปคนเดียวทีนี้จะไป จะไปกับแกด้วยจะไปซื้อของเพราะปกติแล้วเนี่ยที่อยากไปเองเพราะว่าพวกผักพวกอะไรเนี่ยถ้าเราไปเองอ่ะเราจะได้หยิบเองจะได้อยากรู้ว่ามันจะได้อันไหนมั่งอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราขี้เกียจไปก็จะใส่กระดาษจ้ะแล้วแกก็เอาไปยื่นให้กับร้านประจำ เขาก็จะรู้ว่าเอาผักอะไรมั่งเขาก็ใส่มาให้160 บาท160 บาทก็จะได้ประมาณ2 ถุงใหญ่ๆอย่างเงี้ย2 ถุงเพราะว่ามันกำละ5 บาท5 กรัม 20พอเราซื้อแบบเยอะเขาก็แถมมาด้วยจ้ะแต่ว่าที่หนูจะไปซื้อคือหนูจะไปซื้ออาหารทะเลอาหารสดอะไรเงี้ยเอาม้อยกินก็ถ้าซื้อตามนี้มันเป็นห้างอะจ้ะมันแพงไงอยากประหยัดตังค์หนูถึงหนูไม่มีแฟนฝรั่งหนูก็ไม่ได้รวยจ้ะเก็บหอมรอมริบเอาอันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดจ้ะไปแล้วจ้ะแซ่บๆเหมือนกันจ้ะ